ถึงหาดท้ายเขื่อนแล้วนะคะแต่ว่าฝนตกนะคะตอนนี้นี่ไม่ได้ขึ้นแล้วคนมาแล้วรออะไรพี่ไม่เกี่ยวก่อนเย็นๆโอ้ยท่ายังไม่ได้นาทีเลยตัดเสียงเอาได้ปะนะเฮ้ยตัดเสียงพูดออกได้ปะตัดเสียงพูดออกได้ปะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวไปมาแล้วชนะแล้วเนี่ยในที่สุดหนูก็ชนะแล้วว้ายห้อยเจ้ามาบึ้ดอุ้ยไม่มาแล้วไปได้เลยวะมาแล้วกูไตนะขึ้นก่อนเปล่าเฮ้ยเอาลงก่อนป่ะเดี๋ยวลมพัดไปกลางพี่ไม่ช่วยนะแม่งมาไม่ได้แล้วนะคนมาครับเป็นยังไปพอขึ้นแล้วนะเราทราบเปียกฝนได้3 นาทีต้นหมาต้นไปก่อนเลยไปเล่นกันเลย3 คนมาแล้วอารมณ์ก่อนเฮ้ยนางเป้มันห่วงยางรู้ตัวมันลอยเองว่ะมันลอยด้วยห่วงยางด้วย